สวัสดีครับวันนี้นะครับผมมาที่น้ำตกวิภาวดีนะครับแล้วก็ที่นี่ผมไม่เคยมาก่อนอันนี้คือครั้งแรกนะครับแล้วผมจะไปดูว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจมากนะครับไปเลยกันครับตกสวยดีว้าน้ำมันแบบดันขาให้ไปตรงนู้นโอเคนั่นคือแมงมุมน้ำเหรอแมงมุมน้ำนะครับนั่นน่ะเดี๋ยวมันมองเห็นไหมอ๋อเห็นแล้วโอ้โหปลาเป็นฝูงเลยมาดูแม่ใกล้น้ำตกมีปลาเป็นฝูงหนาวไหมครับน้ำหนาวไหมโอ้โอ้โหแม่ดูดิรากต้นไม้สวยมากเลยมันติดกันแล้วดูตรงนั้นดิเห็นไหมมันแบบมันเป็นตรงนั้นมันออกมาแล้วมันเป็นเป็นโลกหินใช่ไหมใช่ไปดูนี่น้ำตกโอ้ดูดิอันนี้รากของต้นไหนกันแน่เนี่ยรากเยอะมากเลยโอ้โหดูสิรากมันพันกันเห็นไหมอันนี้ไปตรงนู้นแล้วก็มันออกมาใต้นี้แล้วนี่ไปตรงกลางแล้วมันออกมาตรงนี้โอ้โหแล้วตรงนั้นมันก็พันกันแล้วรากเล็กๆมันก็ลงไปในน้ำเล็กๆน่าแล้วนี่ต้นอะไรเหรอไปดูน้ำตกมาดูหยิบตรงนี้มาอยากปีนอ่ะปีนขึ้นได้แล้วสนุกมากเลยแล้วก็พอมองลงตรงนี้มันสวยมากเลยจากข้างบนน่ะเห็นน้ำตกน่ากลัวถ้าโดดลงไป
แล้วรูนี้ออกตรงโน้นสวยดีเนาะงั้นลองไปตรงโน้นแล้วก็ออกตรงที่รูเราดูทำไมมันมีรูเยอะจังเลยอ่ะสีเขียวเต็มน้ำเลยมันคืออะไรนะ ตะไคร่น้ ตะไคร่น้ำเยอะมากมีมะขามด้วยเขาเอาเบียร์มาดื่มกินแล้วก็เขามาเอามาทิ้งเขาไม่ดีนิสัยไม่ดีไม่เอามันคือเบียร์เดี๋ยวคนอื่นคิดว่าไอ้ดึงเบียร์แต่ไม่กินแม่ทำไมต้นไม้นี่เป็นเส้นๆน่ะดูดิเห็นไหมใครขีดมันเหรอ ำเก่าแก่จะเป็นฟอสซิลแล้วเนี่ยถ้าอยู่นานๆเป็นฟอสซิลเนี่ยเอากลับบ้านไหมหนักเกินไม่เอา มีทางเล็กๆทายดูดิ เห็นไหมอันนี้คือรากมันเหรอ ใช่ มันเป็นเถาวัลย์ที่มันพันต้นไม้ อ๋อ ใหญ่ดูนะ ใหญ่ดีนะ มันพันมันงู เนี่ยมันจะตัด อ๋อ แต่ว่ามันไนส์เพราะอันนี้ทางแคบมาก ถ้าตกตรงนี้ก็ตกน้ำเปียก โอ้โห นี่ปลา นี่คือเบบี เขาบอกว่าไงอ่ะ อ่านเลยดิ ทิ้งขยะให้เป็นที่นะโอ้เดี๋ยวขอขึ้นไปดูนะ อยากดู มาที่นี่แล้วต้องดูทุกอย่าง อ๋อ มันเหมือนที่เขาโดดลงน้ำเลยใช่ไหมเนี่ย นี่ไงที่เขาโดดน้ำ ไม่เอา โดดแล้วมันจะโดนกองลงนั้นน้ำลึก โอ้นี่ต้นอะไรอ่ะ ถ้ามีรูเยอะจังดูแต่ว่ามันไม่มีเขาเรียกว่าอะไรที่มันย้อยลงมา และอันนั้นมันต้นขีดอีกแล้ว ใช่ที่ต้นที่เราเห็นไหมมันขีดอีกแล้ว เห็นไหมแล้วมันมีเหมือนตาที่มันปิดอยู่เลย ตรงใบมันมีหนามเห็นไหมหนามเล็กๆเดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็นหญ้าเล็กๆนี่สวยนะ มันคืออะไรอ่ะ แต่ว่ามันนิ่มๆสวยๆสีเขียวดีที่สุด โอ้โหตัวนี้ก็โดดน้ำได้นะ น้ำลึกอะไม่มีปลาเลยตรงนี้ ไปทางนี้หรือไปทางนู้นโอ้ทางนี้เหมือนบันไดเลยเห็นไหมตึกนี่ใช่ต้นเดิมเหมือนต้นที่ลูกถามแม่ตรงนู้นไหมนี่นั่นมันคืออะไรขอบๆนะมันเหมือนขนผมเลย รากไม้ เดี๋ยวหาปลาก่อนแป๊บนึงปลาอะไรบ้างนั่นไงปลาตัวหนึ่งฮะนั่นปลาจมูกแหลม ที่มันเป็นปลายาวๆแล้วก็มันมีเข็ม กล้วย
ใส่ขยะแต่เขาไม่ใส่ขยะมดขึ้นเต็มเลยนี่มดถ้ามันเป็นอย่างนี้อ่ะมีคนเอามีดสับเหรอนี่ไงต้นไม้ที่ไอปีนเห็นไหมนั่นน่ะตัวต้นใหญ่ๆที่เขาตัดไปต่อ